ครับผมสวัสดีครับนี่เรามาดูเมล็ดดาวเรืองนะครับที่เราเพาะไว้ครับเราเพาะเมื่อวันที่13ที่ผ่านมาครับ13 กุมภาพันธ์ 61นะครับเราได้ทำการเพาะเมล็ดแล้ววันนี้ก็วันที่15 กุมภาพันธ์ครับวันนี้ก็เข้าไปวันที่ได้3 วันแล้ววันนี้ตอนเช้าครับ3 วันแล้วรู้สึกว่าเมล็ดก็จะอัตราการงอกก็เยอะอยู่นะครับแค่3 วันนี้ครับพวกนี้ก็แทงหน่อขึ้นมาเยอะอยู่ก็ประมาณ30%นะครับครั้งแรกครับที่ทำการเพาะครับ ไม่รู้ว่าจะงอกเยอะหรือเปล่านะครับก็คอยดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับเมล็ดทานตะวันที่เราใช้นะครับก็เป็นเมล็ดทานตะวันตราบ้านนะครับตราบ้านสายพันธุ์คานาโกคือเขาแนะนำมาว่าคานาโกนี่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับปลูกได้ทุกฤดูครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆครับว่ามันจะงอกเยอะขนาดไหนเปอร์เซ็นต์การงอกและจะโตไวไหมนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ